สวัสดีครับวันนี้นะครับผมก็มีอะไรจะบอกนะครับก็นะวันนี้ผมก็จะมาบอกว่าผมจะเริ่มซีรีส์ใหม่นะครับคือเป็นซีรีส์Minecraftเอาชีวิตรอดบนเกาะนะครับก็ผมไปเจอมาครับ0.17.2 มานะครับก็นี่ครับผมไปดูมากดซีดไปคุณเห็นเหมือนผมไหมครับเกาะมีเกาะนะครับเดี๋ยวผมจะเล่นแบบเกาะเอานะครับก็นะครับวันนี้ก็ถึงเรื่องมาพูดกันแค่นี้แหละครับก็นะครับอย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองนะครับซีรีส์นี้อาจจะทำอย่างน้อยนะครับสัปดาห์ละครั้งนะครับก็วันนี้นะครับผมก็มีเพียงแต่เท่านี้นะครับก็ไว้พบกันใหม่โอกาสหน้านะครับเกมสเดย์นะครับเจอปืนครับผม